มาดูวิธีการต่อประกอบใช้งานปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์กันพอได้รับของปุ๊บกรีดแผ่นฟิล์มออกก่อนด้านในกล่องสีขาวๆจะมีปั๊มน้ำสีน้ำเงินแดงเป็นปั๊ม DC ต่อกระแสตรงเอาไว้ต่อใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อใช้งานยังไงที่ตัวปั๊มน้ำเขาจะมีต่อสายไฟไว้ให้นะครับสีแดงคือขั้วบวกสีน้ำเงินคือขั้วลบเราสามารถปลอกสายไฟรอไว้ก่อนได้เลยตัวขั้วนี้เราจะไปเชื่อมกับตัวเบรกเกอร์มาดูกันต่อเบรกเกอร์อยู่ไหนเอ่ยน่าจะอยู่ด้านในกล่องนี้แหละกรีดเปิดออกมาได้เลยจ้าแล้วในกล่องเดี๋ยวชูไม้ใกล้ๆนะครับจะมีตัวหัวของตัวหลังแผงนะครับเป็นหัว MC4 นะครับแล้วก็อันนี้อยู่ในแพ็คกับตัวเบรกเกอร์นี่ครับอันนี้สาย3เมตรนะครับแล้วก็ตัวเบรกเกอร์นี่เบรกเกอร์เอาไว้ตัดเปิดปิดการทำงานได้นะครับคราวนี้วิธีการต่อเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เราจะหยิบสายมาก่อนเสร็จแล้วต่อสายขยาย3เมตรเข้ากับหลังแผงครับนี่ให้เรามาต่อกับตัวขั้วที่เสียบได้นะครับแบบนี้ปุ๊บเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝั่งตัวผู้นะครับฝั่งตัวเมียสีดำแบบนี้นะครับเอามาเสียบกับตัวสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับคราวนี้เราก็จะได้สายต่อมาแล้วนะครับปลายสายเนี่ยปลายสายตรงนี้นะครับเราจะมาต่อเข้ากับตัวเบรกเกอร์นะครับโดยที่เราต้องตัดนะครับหัวสาย MT4 ฝั่งที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงเราก็จะมาต่อกับตัวขั้วของตัวปั๊มแบบนี้มาดูการตัดหัวสายไฟฝั่งที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อต่อเข้ากับเบรกเกอร์เข้าเบรกเกอร์นะครับเราก็ตัดออกได้เลยนะครับนี่ครับตัดออกเอาชิ้นตัดออกแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ต้องมาปลอกสายนะครับเข้ากับตัวเบรกเกอร์ด้วยวิธีการปลอกสายไฟก็ง่ายๆเอาครีมค่อยๆปลอกหรือว่าใช้คัตเตอร์ก็ได้เสร็จแล้วใช้มือดึงพลาสติกที่หุ้มฉนวนออกทั้งฝั่งสายสีดำและสายสีแดงพอดึงออกเห็นไส้ในแบบนี้แล้วก็เตรียมใส่เข้ากับตัวเบรกเกอร์แต่ถ้าเราปลอกแล้วไส้สายไฟยาวเกินเราก็สามารถพับได้เอามือดัดงอแบบนี้ได้เลยตัวไส้จะอยู่ด้านในพอดีคราวนี้มาดูการใส่สายไฟเข้ากับเบรกเกอร์กันนี่ครับเราจะคลายน็อตให้ตัวนี้ออกนะครับพอใส่สายไฟด้านในรูเอาไขควงขันล็อกแบบนี้ง่ายๆมาดูฝั่งสายสีดำกันบ้างใส่สายไฟแล้วใช้ไขควงหมุนล็อกเหมือนกันดึงเช็คสายอีกทีว่าแน่นหรือเปล่าคราวนี้ไปดูการต่อประกอบตัวปั๊มเข้ากับตัวเบรกเกอร์กันปั๊มก็เหมือนกันตัวปั๊มก็ต้องใส่สีแดงนะครับสีแดงเป็นบวกแบบนี้นะครับใส่ขั้วฝั่งบวกเหมือนกันนะครับใส่ขั้วฝั่งบวกไปได้เลยด้านนี้เราจะใส่สายไฟของตัวปั๊มเข้ากับตัวเบรกเกอร์ดันสายให้สุดเช็คสายให้ตรงกับตัวสีและขันสกรูล็อกให้แน่นถ้าต่อประกอบถูกต้องจะได้ตามภาพนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วไปดูการทดสอบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์กันแต่บอกไว้ก่อนปั๊มน้ำรุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่ดังนั้นเขาทำงานเฉพาะตอนกลางวันอย่าลืมแกะซีลบับเบิ้ลที่หุ้มแผงโซลาร์เซลล์ออกก่อนแผงโซลาร์เซลล์เขาจะได้รับแสงแดดเต็มที่ปกติปั๊มน้ำจะทำงานอัตโนมัติเมื่อได้รับแสงแดดจัดประมาณเดี๋ยวผมแกะบับเบิ้ลแล้วมาเทสพร้อมกันนี่นะครับหลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับตัวด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อหัว MC4 แล้วก็ต่อเข้ากับตัวเบรกเกอร์นะครับอันนี้คือสายจากตัวฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็อันนี้คือสายฝั่งปั๊มนะครับต่อแดงนะครับชนแดงดำชนน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะลองดันเปิดเบรกเกอร์ให้ดูนะครับนี่พอดันเปิดเบรกเกอร์เสร็จนะครับถ้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับรับแสงเต็มที่นะครับผมจะลองเปิดหัวให้ดูนี่ครับเดี๋ยวให้กล้องซูมมาใกล้ๆครับตัวมอเตอร์นะครับหมุนแล้วเดี๋ยวมาลองใส่ฝาครอบกลับแล้วไปเทสในน้ำกันดูซิว่ามันจะดูดน้ำแรงจริงหรือเปล่านี่ครับแรงมากๆนะครับดูดต่อกับตัวสายยางขนาด1นิ้วนะครับใครที่สนใจปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ตอนนี้มีไซส์แผงใหญ่ด้วยทักมาได้เลยบ๊ายบาย